สวัสดีค่ะใครๆครอบครัววันนี้นะคะจุ๊บได้เอาเมนูคุกกี้มาฝากเพื่อนๆค่ะแต่คุกกี้วันนี้ที่จุ๊บจะเอามานะคะเป็นตัวชาเขียวมาร์ชเมลโล่ค่ะเหมาะสำหรับคนที่ชอบทานมาร์ชเมลโล่ค่ะแล้วก็เป็นคุกกี้แบบนิ่มด้วยค่ะยังไงเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะส่วนผสมสำหรับเมนูคุกกี้ชาเขียวมาร์ชเมลโล่มีดังนี้ค่ะแป้งเค้กน้ำตาลทรายแดงเนยจืดไข่ไก่น้ำตาลทรายมาร์ชเมลโล่ผงชาเขียวผงฟูและเกลือค่ะเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะเดี๋ยวเรามาลงมือทำตัวคุกกี้ชาเขียวมาร์ชเมลโล่กันเลยค่ะอันดับแรกนะคะจุ๊บได้นำเนยจืดของจุ๊บค่ะละลายในไมโครเวฟค่ะประมาณ30วิถึง1นาทีค่ะขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆเอาเนยออกมาจากตู้เย็นแล้วมันแข็งมากไหมเนาะละลายให้มันเป็นเหลวๆประมาณนี้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวจุ๊บจะนำเนยกับน้ำตาลทรายค่ะแล้วก็น้ำตาลทรายขาวกับน้ำตาลทรายแดงใส่รวมกันแล้วก็ตีลงในชามผสมใบนี้ค่ะนี่ก็เป็นโบว์ก่อนแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงค่ะแล้วก็น้ำตาลทรายขาวอันนี้จุ๊บจะใช้เป็นตะกร้อมือคนเขาให้เข้ากันก่อนนะคะหลังจากที่จุ๊บผสมตัวน้ำตาลทรายแดงกับน้ำตาลทรายขาวแล้วนะคะจุ๊บก็จะใส่ไข่ไก่ค่ะลงไปเลยแล้วก็ตีเขาด้วยตะกร้อค่ะนี่ค่ะส่วนผสมที่จุ๊บเสร็จแล้วอันดับแรกนะคะอันดับต่อมาค่ะก็จะเป็นส่วนผสมของแห้งค่ะจุ๊บจะเอาตัวผงฟูใส่กับแป้งค่ะแล้วก็เกลือแล้วก็เดี๋ยวเทส่วนผสมอันนี้ค่ะเทลงให้หมดเลยในชามนะคะแล้วก็ค่อยตามด้วยผงชาเขียวค่ะแล้วก็ตีด้วยสปีดเบาค่ะโอเคค่ะนี่จุ๊บก็ตีส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายค่ะใส่ผงชาเขียวลงไปเลยค่ะแล้วก็ตีเขาอีกรอบนึงค่ะโอเคค่ะจุ๊บก็ได้ตีส่วนผสมของตัวคุกกี้ชาเขียวนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะจุ๊บก็จะนำตัวคุกกี้ค่ะมาปั้นเป็นก้อนวงกลมนะคะแล้วก็อบค่ะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจุ๊บก็จะนำตัวสกู๊ปนะคะที่จุ๊บเตรียมไว้ค่ะก็จะเป็นแบบไซส์ใหญ่เลยค่ะจัมโบ้เนาะก็จะสกู๊ปตัวคุกกี้ค่ะมาวางลงบนพิมพ์ของเราที่เตรียมไว้ค่ะเนี่ยค่ะพอได้เสร็จแล้วจุ๊บก็วางอันแรกเราก็ตามด้วยมาร์ชเมลโล่ค่ะ เราสามารถแปะชิดๆกันได้นะคะเพราะว่าถ้าเวลาอบออกมาค่ะเขาก็จะขยายอีกทีนึงแล้วมันก็จะห่างออกอีกทีนึงค่ะจุ๊บจะแปะประมาณอยู่ที่5 อันนะคะ
แล้วก็เว้นระยะห่างหน่อยนะคะด้วยความที่เนื้อเขาขนาดเขาว่าขยายค่ะเราต้องเว้นเยอะนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเขาขยายออกอะค่ะมันจะได้ไม่ติดกันเดี๋ยวจุ๊บจะอบตัวคุกกี้นะคะใช้ไฟ160องศาค่ะอบประมาณ15นาทีนะคะแล้วก็ใช้ไฟบนล่างแล้วก็พัดลมเลยค่ะเดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาดูกันค่ะว่าหน้าตาออกมาเป็นยังไงค่ะค่ะจุ๊บก็ได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคุกกี้มัชเมลโล่ชาเขียวค่ะจุ๊บก็จะเสิร์ฟออกมาหน้าตาประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆสามารถทำไว้เป็นปาร์ตี้หรือว่าทำไว้แจกเพื่อนได้เหมือนกันค่ะสำหรับวิธีทำแล้วอัตราส่วนนะคะเพื่อนๆเข้าไปดูได้เลยค่ะที่เว็บไซต์ foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้จุ๊บขอตัวไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ